เริ่มต้นที่สาย4นะครับที่บาร์ที่7ฮาร์มออนไปที่บาร์ที่9ตามด้วยสาย3ในบาร์ที่6นะครับแบบนี้แล้วก็ฮาร์มออนมาที่บาร์ที่7นะครับแล้วก็สไลด์เป็นเมโลดี้ของคีย์บอร์ดนะครับตามด้วยเบสสาย5นะครับดีดเบสตอนที่เราจะสไลด์มาแบบนี้พร้อมกันแล้วก็ผมจะเติมที่สายเปล่าสาย1เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็นิ้วชี้ลงที่บาร์ที่6ในสาย3แล้วก็ลงเบสอีกที1นะครับแล้วก็ตามด้วยสาย1เปิดอีกครั้งนึงนะครับแล้วก็สไลด์จากสาย4เอ้ยบาร์4ไปหาบาร์2แบบนี้นะครับแล้วก็นิ้วดังจะกดที่ช่องที่4เป็นโน้ต G sharp นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับตอนนี้สาย1ที่บาร์2บีสายเปิดสาย E ก่อนนะครับพร้อมกับเบส G sharp แบบนี้แล้วก็ฮาร์มออนที่บาร์2สาย1นะครับเขียวก็ได้นะครับแล้วก็ลงที่สาย2บาร์ที่2แล้วก็ตามด้วยเบสที่สาย6อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับอีกทีนะครับแล้วก็เกี่ยวสาย2เปิดแล้วก็บาร์ที่2นะครับช้านะครับอีกทีนะครับต่อไปเป็นชุดของ F sharp minor นะครับผมจะใช้นิ้วโป้งเล่นนะครับแต่ถ้าใครถนัดเอานิ้วชี้ลงนี้ก็ได้แต่ผมเลือกที่จะใช้นิ้วโป้งแล้วก็ตรงนี้จะต้องใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางลงที่สายที่3และสายที่2ในบาร์ที่2ต่อคู่เลยนะครับพร้อมกับดีเบสแล้วก็ฮาร์มออนที่สายที่2ดูนิ้วนางแล้วก็เกี่ยวสายเปิดสาย1นะครับมาที่สายที่3ที่นิ้วชี้ตรงนี้เราดีเบตตามแบบนี้นะครับอีกทีนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็สาย2เปิดแล้วก็นิ้วชี้ลงที่สายที่3ในบาร์ที่2พร้อมกับเบตแบบนี้อีกทีนะครับช้าเกี่ยวที่สาย3อีกทีนึงแล้วก็สาย2เปิดพร้อมกับเบสสาย4พร้อมกับกดสาย3ในบาร์ที่2แล้วก็มา
เล่นที่ใบที่หนึ่งใส่อีกทีนะครับโอเคนะครับเล่นช้าๆนะครับช่วงที่มันว่างๆสเปซว่างๆแล้วเกี่ยวสาย1กับสาย2เติมได้เพราะเป็นคอร์ดสายเปิดอยู่แล้วจบท้ายด้วยเบส E นะครับเพราะคอร์ดจะมี2คอร์ดสอนสเปซสปะบ้างนะครับพอจริงจะงงเรื่องบาร์มากลองไปดูเล่นดูด้วยกันนะครับกับอินโทรเพลงนี้เพราะว่าปกติเราจะเป็นคีย์บอร์ดเล่นแต่เรามาดัดแปลงใช้กับลายกีตาร์โป่งลองดูครับขอบคุณครับ